คนบางคนนี่ก็แปลกเนาะไปส่องเขาเอง ไปดูเขาเอง พอเขาโพสต์อะไร ก็คิดว่าเขาด่าตัวเอง อะไรอ่ะว่างเหรอเหงาไม่มีใครรักไงสู้ๆนะ คนบางคนนี่ก็แปลกเนาะไปส่องเขาเอง ไปดูเขาเอง พอเขาโพสต์อะไร ก็คิดว่าเขาด่าตัวเอง อะไรอ่ะว่างเหรอเหงาไม่มีใครรักไงสู้ๆนะ คนบางคนนี่ก็แปลกเนาะไปส่องเขาเอง ไปดูเขาเอง พอเขาโพสต์อะไร ก็คิดว่าเขาด่าตัวเอง อะไรอ่ะว่างเหรอเหงาไม่มีใครรักไงสู้ๆนะ